ดูพวกเราที่ตั้งใจภาวนานะดูเข้มแข็งขึ้นค่อยอย่างชั่วนะภาวนาแล้วปอแปรไม่ได้เรื่องนะนั่นภาวนาเอาแค่สบายใจว่าได้ภาวนามันสู้กิเลสไม่ไหวเรียกสำนวนครูบาอาจารย์บอกภาวนาแบบกิเลสนะหนังไม่ถลอกเลยอย่าว่าแต่จะไปถลกหนังมันนะท่านบอกว่าการปฏิบัตินะไม่ให้หย่อนไปไม่ให้ตึงไปแค่ไหนพอดีท่านบอกให้ลำบากนิดๆนะไม่ถึงขนาดแบบทุกข์ทรมานจะเป็นจะตายนะแล้วเครียดเกินไปนะแต่ว่าให้ลำบากนิดหน่อยอย่างเราเคยเดินจงกรมได้วันละชั่วโมงอะไรเงี้ยขยับไปเป็น2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยพอทำไปช่วงหนึ่งจิตมันมีกำลังทำแล้วมีความสุขมันก็เพิ่มเป็น3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงได้อายุเยอะเดินไม่ไหวก็เดินสลับกันนั่งสู้เอาคนที่เขาได้ดีนะไม่เคยนั่งนอนแล้วก็ได้ดีนะได้ดีขึ้นมาก็เพราะต่อสู้ทางนั้นนะต้องใจแข็งนะอย่ายอมแพ้หลวงพ่อภาวนานะไม่ยอมนะไม่เคยยอมเลยเพราะว่าเราภาวนาแล้วเราเห็นจิตเราเนี่ยมันติดข้องมันถูกขังเนี่ยคล้ายๆมันอยู่มีเปลือกหุ้มอยู่ดูแล้วนี่มันสภาพเดียวกับคนติดคุกนะเราเกิดมาในคุกนะคุกอันนี้คือวัฏฏะอาสวะกิเลสทั้งหลายห่อหุ้มเราอยู่เราเกิดมาในคุกดำรงชีวิตอยู่ในคุกแล้วเราจะยอมตายไปในคุกอันนี้เหรอเนี่ยพอเห็นจิตมันไม่มีอิสระทนไม่ได้นะเป็นไงก็จะทนไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่ายังไงชาตินี้ต้องสู้เต็มที่ถ้าแหกคุกนี้ได้ก็ดีนะได้เลยก็ดีทำไม่ได้ก็ต้องสะสมกำลังไว้แหกคุกในชาติต่อไปอีกไม่ใช่ยอมแพ้ไปตลอดนะถ้าเรายอมแพ้มันไม่มีวันที่จะเอาตัวรอดได้เลยต้องเข้มแข็งนะอดทนอย่ากลัวลำบากลำบากตอนนี้ดีกว่าลำบากไม่รู้จักจบหลวงพ่อถึงบอกพวกเรามาแต่ไหนแต่ไรนะว่าเรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อนะอย่าขี้อ้อนไม่ต้องมาอ้อนไม่ชอบไม่นิยมหลวงพ่อไม่เคยอ้อนครูบาอาจารย์เราต้องสู้เอาบางครั้งก็แพ้นะล้มลุกคลุกคลานแต่ล้มแล้วต้องลุกลงไปคลุกฝุ่นนะลุกไม่ขึ้นก็คลานไปต้องแบบนั้นนะสู้กิเลสไม่ใช่ของง่ายถ้าสู้ง่ายมันไม่ครองโลกเราเห็นไหมคนในโลกมันมีความทุกข์มากมายนะมันไม่รู้จักอิ่มมันไม่รู้จักเต็มถูกกิเลสลากไปเรื่อยๆมีเงินแค่นี้ก็อยากมีให้เยอะๆพอมีเงินแล้วก็อยากมีอำนาจจะได้รักษาผลประโยชน์เอาไว้ก็ต้องเล่นการเมืองต้องอะไรทำทุกอย่างทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวลืมไปอย่างหนึ่งนะว่าชีวิตคนไม่ยืนยาวสะสมอะไรต่ออะไรไว้เยอะแยะนะหรือมีอำนาจมีอะไรต่ออะไรมากมายสุดท้ายมันก็ไปเป็นของคนอื่น
มันก็ไม่อยู่กับเราตลอดสิ่งที่จะอยู่กับเราติดเนื้อติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติไปคือบุญกับบาปของเราโดยเฉพาะทรัพย์สมบัติทางโลกนะมันอยู่ไม่ได้จริงอยู่กับเราชั่วคราวสะสมอริยทรัพย์ไหมลองไปดู Google นะอริยทรัพย์มีอยู่หลายอย่างเรื่องสติเรื่องสะสมอะไรพวกนี้สิ่งเหล่านี้มันจะสร้างความคุ้นเคยให้กับจิตมันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งก็คือจิตนะเป็นอนัตตาสั่งไม่ได้บังคับไม่ได้แต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้แล้วก็จิตมีธรรมชาติที่จะไหลไปตามความเคยชินเราเคยชินที่จะตามใจกิเลสจิตเราก็พร้อมจะตามใจกิเลสแต่ถ้าเราสะสมสติสะสมปัญญาของเราไปด้วยยากลำบากแค่ไหนก็พยายามทำไปด้วยจิตมันก็จะค่อยเข้มแข็งขึ้นจากเดิมรักษาศีลยากก็จะรักษาง่ายแต่เดิมเคยคิดแต่จะเอาอย่างเดียวตอนนี้รู้จักให้รักษาศีลไม่เป็นฝึกไปก็รักษาศีลได้ง่ายขึ้นทำสมาธิไม่เป็นฝึกไปเรื่อยนะวันหนึ่งมันก็ทำสมาธิง่ายขึ้นเจริญปัญญาเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจไม่เป็นฝึกไปเรื่อยๆต่อไปปัญญามันก็แก่กล้าขึ้นมันก็ทำง่ายกว่าคนคนหนึ่งจะถึงพระนิพพานใช้เวลาสะสมนะแล้วก็แต่ละคนสะสมมากน้อยไม่เท่ากันนะอย่างถ้าเราเป็นระดับสาวกธรรมดานะเราสะสมไม่มากนะสะสมไปเรื่อยๆแต่ถ้าจะเป็นระดับเอตทัคคะนะอันนี้ต้องทำเยอะละเป็นท่านผู้เลิศด้านใดด้านหนึ่งนะในศาสนาหนึ่งเนี่ยจะมีท่านผู้เลิศด้านนี้องค์เดียวเท่านั้นต้องสะสมบารมีนะแสนมหากัปนะระดับนั้นของเราไม่ถึงหรอกนะของเราครูบาอาจารย์เคยบอกหลวงพ่อนะว่าคนเริ่มต้นภาวนาถ้ารักดีจริงๆตั้งอกตั้งใจภาวนาจริงๆนะทำไม่เลิกสู้ตายนะไม่เกิน7 ชาติท่านว่าอย่างนี้นะอันนี้ไม่มีในตำราแต่เป็นญาณทัศนะของครูบาอาจารย์ที่ท่านสังเกตเอากับคนที่ภาวนานะท่านดูไปท่านบอกจริงๆไม่มากไม่เกิน7 ชาตินะสำหรับคนที่หวังความพ้นทุกข์ธรรมดาเนี่ยถ้าหวังคุณสมบัติพิเศษนั้นต้องเยอะระดับเอตทัคคะต้องทำแสนมหากัปใช่เปล่าใช่ถ้าระดับอัครสาวกนะ1 อสงไขยแสนมหากัปนานมากอสงไขยก็คือ148โอ้คิดเลขยากคิดเลขยาก10 ยกกำลัง148นั้นเท่าไหร่คูณเอาอันนี้หลวงพ่อไม่ได้คิดเองนะนี่จังเขามาอีกทีคนเขาคำนวณไว้ถ้าพระปัจเจกนะสูงกว่านั้นอีกสูงกว่าอัครสาวกนะบำเพ็ญบารมี2 อสงไขยแสนมหากัปแล้วถ้าเป็นพระพุทธเจ้ามีตั้งแต่16 อสงไขยแสนมหากัปอย่างพระเมตไตรนะใช้บารมีสะสมบารมีนานมากเลยนะประเภทท็อปเลยส่วนพระพุทธเจ้าของเราองค์นี้นะทำบารมี4 อสงไขยแสนมหากัปบารมีท่านก็เต็มแล้วท่านเดินด้วยปัญญาพระเมตไตรท่านวิริยะภาคเพียรทนเอานะ
เราใช้เวลาเยอะพระโคดมของเราเนี่ยปัญญามากเดินด้วยปัญญาเป็นหลักใช้เวลาน้อยนะ4 อสงไขยแสนมหากัปอันนี้หมายถึงที่ได้รับพยากรณ์แล้วนะก่อนได้รับพยากรณ์นั้นอีกเยอะแยะเลยสะสมบารมีมานานมากเลยนะจนพร้อมที่จะบรรลุพระอรหันต์แล้วได้เจอพระพุทธเจ้าแล้วเกิดตั้งความปรารถนาขอเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคตพระพุทธเจ้าท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าคนนี้ทำได้ท่านจะพยากรณ์ให้อย่างพระโคดมของเรานั้นก็ได้รับพยากรณ์เมื่อ4 อสงไขยแสนมหากัปก่อนสร้างบารมีทั้งหมดใน20 อสงไขยนะนานนี่เราฟังตรงนี้เราอย่าใจฝ่อเพราะเราไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้ามีอีกประเด็นหนึ่งคนชอบคิดว่าพระเมตไตรสร้างบารมีนานนะจะต้องเลิศกว่าพระโคดมนะพระโคดมนะท่านเป็นพระพุทธเจ้าชนิดที่เลิศที่สุดอยู่แล้วล่ะนะอย่างมากที่สุดนะพระพุทธเจ้าองค์อื่นอย่างมากที่สุดก็เสมอกับพระโคดมนะท่านสูงสุดอยู่แล้วนี่พวกเราพระเมตไตรสร้างบารมีนานเราขอไปเกิดในยุคพระเมตไตรจะเจออะไรเด็ดๆมั่งคิดแต่จะเอาคิดว่าพระเมตไตรจะอุ้มเราไปนิพพานเหรอถ้ายุคนี้ธรรมะยังดำรงอยู่นะหลวงปู่ดูลท่านบอกยุคนี้ยังธรรมะยังดำรงอยู่แล้วไม่เอานะจะรอพระเมตไตรเพราะธรรมะอันเดียวกันนะเหลวไหลตั้งแต่ชาตินี้นะกว่าจะถึงยุคพระเมตไตรนะยิ่งเหลวไหลหนักกว่านี้อีกก็ไม่ได้เรื่องอะไรเคยไม่ได้เรื่องไงมันก็จะไม่ได้เรื่องเพราะมันเคยชินจะไม่ได้เรื่องงั้นรีบฝึกตัวเองซะตั้งแต่วันนี้นะพวกเราสนใจการปฏิบัติอย่างนี้อาจจะไม่ใช่ชาติที่1ด้วยซ้ำไปอาจจะเป็นชาติที่3ที่4อะไรเงี้ยบางคนบารมีก็จะเต็มก็จะได้ธรรมะในชีวิตนี้มรรคผลนิพพานไม่ใช่ของล้าสมัยนะไม่เคยหายไปไหนหรอกถ้าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ายังดำรงอยู่นะถ้าเราลงมือปฏิบัติจริงจังโอกาสจะบรรลุมรรคผลนิพพานก็ยังมีอยู่เสมอแต่ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้านะเราพยายามหามรรคผลนิพพานนะก็จะลำบากหน่อยอย่างเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยท่านไปได้ด้วยตัวเองแต่สร้างบารมีมากกว่าพระโมคคัลลาพระสารีบุตรซะอีกถ้า7 ชาติยังไม่กล้าสร้างอย่ามาคุยเรื่องจะสร้างบารมีเท่าพระปัจเจกเลยสู้นะสังสารวัฏเป็นภัยน่ากลัวพวกเราผ่านความทุกข์มามากมายแต่ละคนทุกข์แล้วทุกข์อีกแก่แล้วแก่อีกเจ็บแล้วเจ็บอีกตายแล้วตายอีกไม่เข็ดต้องจำไม่ได้อย่างบางท่านสอนครูบาอาจารย์บางองค์ท่านสอนให้ระลึกชาติอะไรนี่ก็มีข้อดีนะระลึกไปแล้วเห็นว่าเกิดทีไรก็มีแต่ทุกข์ทุกทีอย่างเงี้ยจิตใจท่านก็อย่ามุ่งมั่นต้องพ้นทุกข์ให้ได้แต่ถ้าระลึกชาติตามแบบกิเลสนั้นก็อย่าเลิกแล้วเคยใหญ่เคยโตเคยมีโน่นเคยมีนี่แล้วก็เลิกหิวอดีตไปนะอันนี้ไม่ได้ประโยชน์เป็นโทษหลงสังสารวัฏมีครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อองค์หนึ่งนะชื่อหลวงพ่อกิมคำว่ากิมนี่ไม่ใช่ภาษาจีนนะท่านเป็นคนสุรินทร์หลวงพ่อกิมหลวงพ่อเคยถามท่านนะทำไมท่านภาวนาเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอะไรท่านบอกท่านระลึกได้ท่านเคยเกิดเป็นวัวเคยเกิดเป็นวัวแล้วก็
วันหนึ่งเจ้าของเอาท่านไปผูกไว้เอาไม้หลักไปปักไว้ในท้องนานะเอาเชือกผูกคอท่านให้ท่านเดินกินหญ้าอยู่ในท้องนาเจ้าของกะว่าไปธุระประเดี๋ยวจะกลับมาพาวัวไปกินน้ำพาวัวเข้าร่มปรากฏเจ้าของมันมีธุระอื่นติดพันมันไม่กลับมาเลยจนเย็นเดินค่ำท่านบอกว่าท่านกระหายน้ำอย่างรุนแรงนะตากแดดอยู่ทั้งวันแล้วก็หายน้ำลายเป็นฟองแห้งท่านบอกลำบากมากเลยเห็นคนแปลกหน้าเดินมานะก็นึกว่าเขาจะพาไปกินน้ำดีใจ กระโดดโลดเต้นขึ้นมาคนก็บอกโอ้วัวตัวนี้เป็นบ้าแล้วกระโดดใหญ่เขาก็ดีไปไม่มีใครกล้ามาช่วยจนเย็นนะเจ้าของถึงพาไปกินน้ำเนี่ยท่านบอกว่าท่านเข็ดเลยท่านภาวนาแล้วท่านระลึกตรงนี้ได้นะท่านเข็ดสังสารวัฏนี่น่ากลัวเหลือเกินบางองค์ท่านระลึกได้เยอะนะท่านเคยตกนรกอะไรเงี้ยท่านกลัวรู้สึกสังสารวัฏน่ากลัวมีบางองค์นะอันนี้ท่านไม่ได้ระลึกแต่ท่านเห็นว่าโลกเนี่ยไม่มั่นคงท่านมองทะลุลงไปที่พื้นดินนะตอนที่เห็นนะเขายังเป็นโยมอยู่นะยังไม่ได้บวชไม่ใช่หลวงพ่อนะคนทางสุรินทร์นะเขาเดินจะเข้าวัดแล้วก็มองลงไปที่แผ่นดินนะเขาเห็นเปลือกโลกมันบางนิดเดียวเองข้างล่างนะมันก็เป็นไฟข้างล่างมันร้อนแล้วเปลือกโลกมันบางเหมือนไข่ไก่เหมือนเปลือกไข่อะโลกข้างในเหมือนเนื้อไข่ข้างในเปลือกโลกที่เราอาศัยอยู่ได้นะบางเหมือนเปลือกไข่มันจะแตกเมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ยพอเขาเห็นอย่างนี้นะสติปัญญาก็เกิดว่าโอ้ชีวิตเป็นของไม่แน่นอนไม่ยั่งยืนชีวิตนี้ความตายจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ได้นะโลกนี้ที่ว่าแข็งแรงนะที่จริงเป็นแค่เปลือกบางๆที่เราเกาะอยู่ตามผิวโลกเท่านั้นเองเนี่ยคนมีสติมีปัญญานะเขาเคยสะสมบารมีของเขามาเขาเห็นอะไรนะก็เข้าใจเป็นธรรมะไปหมดเลยแต่ถ้าคนไม่เคยสะสมมาเห็นอะไรมันก็โลภไปหมดนะมองแผ่นดินว่าโอ้ตรงนี้มีขุมทองนะจะขุดทองตรงนี้มีสมบัตินะปู่โสมเฝ้าอยู่เราต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อไล่ปู่โสมแล้วไปเอาสมบัติอะไรเงี้ยไร้สาระนะไร้สาระจริงๆงั้นถ้าเราตั้งอกตั้งใจนะเราจะรู้นะโลกนี้ไม่มั่นคงโลกนี้ไม่ปลอดภัยสังสารวัฏไว้วางใจไม่ได้ชาตินี้เป็นคนชาติหน้าจะไม่ได้เป็นคนหรือชาติหน้าเป็นคนแต่ชาติหน้าของเรานั้นไม่มีศาสนาพุทธละเราจะเดินต่อไปไม่รู้จะเดินยังไงยกเว้นแต่เราสะสมอริยทรัพย์ของเราไว้มากนะจิตใจถึงไม่พบพระพุทธเจ้าไม่พบพระศาสนาอะไรนะมันจะกระตุ้นเตือนให้เราภาวนาแต่ใจมันจะรู้สึกว้าเหวจะรู้สึกวังเวงว้าเหวถ้าระลึกไปแล้วเกิดในชาติที่ไม่มีศาสนาพุทธนะใจมันว้าเหวไม่รู้ทิศทางไม่มีที่พึ่งที่อาศัยเหมือนคนหลงในทะเลไม่รู้ทิศเหนือทิศใต้ไม่รู้จะไปทางไหนไม่รู้ว่าฝั่งอยู่ทางไหนร่อนเล่ไปได้น่าสงสารนะมีโอกาสแล้วอย่าขี้เกียจเข้มแข็งไว้ต้องสู้ต้องเอาตัวรอดให้ได้อย่างน้อยที่สุดต้องได้โสดาบันพระโสดาบันนะไม่เหลือวิสัยที่คนรุ่นเราจะทำได้นะพระสกทาคาก็ยังไม่เหลือวิสัยพระอนาคาก็ยังไม่เหลือวิสัยพระอรหันต์นี่ยากมากแล้วยุคนี้ในตำราบอกยุคนี้ไม่มีพระอรหันต์นะตำราเขียนขึ้นหลังพุทธกาลแล้ว
แต่ตำรารับรองไว้แค่ว่ายุคนี้ยังมีพระอนาคาได้นะนี่เราไม่ต้องตั้งเป้าสูงขนาดนั้นเอาโสดาให้ได้ทำไงจะได้โสดาบันดูคุณสมบัติของพระโสดาบันเนี่ยแล้วปฏิบัติตามคุณสมบัติของท่านให้ได้พระโสดาบันมีศีล5 ข้อนะตั้งใจรักษาไว้ให้ดีนี่เป็นสมบัติสำคัญชิ้นหนึ่งของเราเลยนะมีเงินแสนล้านจะสู้มีศีลไม่ได้เพราะมีเงินมากๆเนี่ยมันก็ไม่ได้กินได้ใช้ทั้งหมดหรอกสุดท้ายก็เป็นของคนอื่นเนี่ยจิตเคยถือศีลติดเนื้อติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติได้เคยชินที่จะถือศีลอย่างบางคนนะตั้งแต่เด็กเกิดมานะไม่อยากทำร้ายสัตว์ ไม่ทำร้ายใครไม่ทำร้ายสัตว์นะเป็นมาแต่เด็กเลยตั้งแต่เล็กๆนะนี่เขาเคยชินในการถือศีลข้ามภพข้ามชาติมาบางคนใจบุญนะเห็นใครลำบากช่วยเหลือได้ก็ช่วยนะเขาเคยทำทานจนเคยชินที่จะทำสงเคราะห์ผู้อื่นเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยบางคนนะตั้งแต่เด็กๆนะชอบภาวนาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอย่างหลวงพ่อแต่เด็กหลวงพ่อชอบนั่งสมาธิตอนเด็กๆก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะแต่7 ขวบเนี่ยเจอท่านพอดีท่านให้นั่งทำอานาปานสติทำทุกวันนะทำแล้วชอบทำแล้วมีความสุขเวลาว่างๆไม่มีอะไรทำนะก็จะนั่งสมาธิทันทีเลยเป็นนิสัยนะตอนเรียนหนังสือมีเวลาว่างปุ๊บไปนั่งสมาธิแล้วตอนทำงานยังทำงานอยู่ว่างเมื่อไหร่ก็นั่งสมาธิกลางวันกินข้าวเสร็จเดินไปวัดเป็นการเดินจงกรมนะเคยชินที่จะปฏิบัตินะไม่รู้สึกว่าการปฏิบัติเป็นเรื่องยากแต่รู้สึกว่าเป็นของสมควรทำแล้วเราได้เรียนรู้ความชั่วของตัวเองมากขึ้นเป็นเรื่องดีนะเห็นกิเลสตัวเองเห็นความชั่วของตัวเองถ้าภาวนาแล้วเห็นแต่ความดีของตัวเองลำบากแล้วกิเลสมันหลอกอย่างเราจะนั่งสมาธินานๆเดินจงกรมนานๆแล้วกิเลสมันคล่ำครวญนั่งนานไปเดี๋ยวเป็นง่อยเดี๋ยวจะเดินไม่ไหวเดินนานไปปวดเมื่อยโอ้ยเป็นอัตตากิลมัฏฐานุโยคไม่ใช่ทางสายกลางแล้วทางสายกลางอยู่ที่ไหน อยู่บนเตียงนอนกลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ยทางสายกลางนะฝึกนะฝึกปรับตัวเองให้มันเข้มแข็งขึ้นมาเราจะข้ามวัฏฏะได้ไม่งั้นเราจะทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์น่ากลัวนะแล้วถ้าไม่เจอศาสนาพุทธนะเราก็ไม่ชั่วเพราะเราเคยชินที่จะดีแต่ใจมันว้าเหวมันไม่มีที่พึ่งที่อาศัยเวลาเจอศาสนาพุทธแล้วโอ้ดีใจสมัยพุทธกาลนะมีพระเจ้าแผ่นดินองค์หนึ่งชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วอ่านมา40 กว่าปีแล้วพระเจ้าแผ่นดินองค์เนี้ยเขาชอบสืบข่าวนะสมัยโบราณไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีดาวเทียมก็สืบข่าวจากพวกพ่อค้าคอยถามพวกพ่อค้าที่เดินทางต่างเมืองมาว่ามีข่าวสำคัญอะไรบ้างอะไรเงี้ยอย่างข่าวว่าเมืองทางตะวันออกมันเตรียมทหาร 12,000 คนประชิดชายแดนอะไรเนี่ยอันเนี้ยถามพ่อค้าอะไรเงี้ยนี่วันหนึ่งนะพ่อค้ามาบอกว่าพุทโธโลเกอุปันโนพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกธัมโมโลเกอุปันโนพระธรรมเกิดขึ้นแล้วในโลกสังโฆโลเกอุปันโนพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วในโลกพระเจ้าแผ่นดินฟังนั้นแทบช็อกเลยนะถามอะไรนะพูดซ้ำอีกทีสิพูดซ้ำหลายทีนะด้วยความปีตินะ
หลวงพ่อได้ยินคำว่าพุทโธโลเกอุปันโนนะพูดให้พวกเราฟังนี่ขนลุกเลยนะพูดถึงวันนี้ผ่านมานานก็ยังขนลุกอยู่นึกถึงเรื่องนี้ทีไรก็ขนลุกเลยด้วยความปีติพระเจ้าแผ่นดินองค์นั้นท่านก็ปีติอย่างรุนแรงท่านก็ถามว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนท่านจะไปหาแล้วก็บอกว่าอยู่ที่เมืองอะไรไม่รู้จำไม่ได้ไม่รู้สาวัตถีแล้วมั้งหรือราชคฤห์ไม่รู้นะจำไม่ได้นะแก่แล้วอ่านมานานแล้วก็ลืมพระเจ้าแผ่นดินก็เลยบอกว่าให้พ่อค้าเนี่ยเข้าไปในวังนะ ไปบอกพระมเหสีท่านว่าพระเจ้าแผ่นดินนะหนีออกจากเมืองไปแล้วจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วรีบไปไม่ประมาทเพราะว่าจะรู้ได้ไงว่าตัวเองจะตายเมื่อไหร่จะรู้ได้ไงพระพุทธเจ้าจะนิพพานเมื่อไหร่พอได้ข่าวรีบไปทันทีเลยบอกให้พ่อค้าไปเอารางวัลที่พระมเหสีแล้วตัวท่านก็ขึ้นมารีบไปหาพระพุทธเจ้าเลยพ่อค้าเข้าไปในวังนะก็ไปทูลพระมเหสีบอกพระเจ้าแผ่นดินหนีไปแล้วนะให้มารับรางวัลถามรางวัลอะไรรางวัลที่ให้ข่าวว่าอะไรข่าวว่าพุทโธโลเกอุปันโนพระพุทธเจ้าเกิดแล้วในโลกธัมโมโลเกอุปันโนพระธรรมเกิดขึ้นแล้วในโลกสังโฆโลเกอุปันโนพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วในโลกแล้วบอกว่าเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินบอกให้พระมเหสีครองราชย์ต่อไปตัวท่านไปแล้วพระมเหสีบอกโอ้เรื่องอะไรเอาของสกปรกมาให้เราท่านก็ยกสมบัติให้ใครก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วท่านก็รีบไปหาพระพุทธเจ้าเหมือนกันทั้งสององค์เลยนะทั้งพระเจ้าแผ่นดินทั้งมเหสีออกไปเฝ้าพระพุทธเจ้าฟังธรรมแล้วก็เป็นพระอรหันต์ทั้งคู่เลยนะเนี่ยเขาได้ยินประโยคนี้นะว่าพระพุทธเจ้าอุบัติแล้วพระธรรมอุบัติแล้วพระสงฆ์อุบัติแล้วนะเขาเห็นคุณค่าเขาทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างกระทั่งราชสมบัติเพื่อจะไปเอาธรรมะของเราทิ้งความสุขความสบายเล็กน้อยเรายังไม่กล้าทิ้งนะใจเรายังไม่คู่ควรกับธรรมะนะเนี่ยคนที่เขาผ่านมาเนี่ยใจเขาเข้มแข็งจริงกล้ามากๆนะอย่างพระเวสสันดรอันนั้นระดับพระพุทธเจ้านะท่านกล้าทิ้งหมดเลยอะไรที่เป็นที่รักที่ผูกพันนะถ้าใครขอยกให้หมดนะกล้าหาญของเราไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกเพราะเราไม่ได้สร้างบารมีไปเป็นพระพุทธเจ้านะอดทนนะเราไม่รู้ว่าพระพุทธศาสนาจะอยู่นานแค่ไหนศาสนาพุทธนี่อยู่ไม่นานหรอกนะเป็นธรรมชาติอย่างนั้นเพราะเป็นศาสนาที่ทวนกิเลสศาสนาที่ทวนกระแสไม่ใช่ศาสนาที่ตามกระแสโลกเอาความสุขเอาความสบายมาหลอกมาล่ออย่างที่ว่าถ้าเราสรรเสริญพระเจ้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวตายแล้วเราพระเจ้ารับไปอยู่ด้วยแล้วเราก็มีความสุขนิรันดรเนี่ยอย่างนี้เขาเอาความสุขมาหลอกล่อเรานะมันก็ดีอย่างของเขาอ่ะอย่างน้อยคนของเขาก็ไม่เกะกะเกเรนะได้ทำความดีตามมาตรฐานของเขาแต่ชาวพุทธเราไม่ได้เอาแค่ความสุขเพราะความสุขไม่ใช่ของที่ยั่งยืนชีวิตเราผ่านความสุขมาตั้งเท่าไหร่แล้วสุดท้ายความสุขทุกอย่างในชีวิตเราก็ผ่านไปอย่างตอนเด็กๆนะเรามีพ่อแม่พี่น้องอะไรเยอะแยะมีเพื่อนฝูงเยอะแยะพอโตขึ้นใช่ไหมพ่อแม่พี่น้องเราก็ล้มหายตายจากไปเพื่อนก็เหลืออยู่ไม่กี่คนนะตอนเด็กๆมีเพื่อนเป็นร้อยเป็นพันโตขึ้นแล้วเพื่อนน้อยลงบางคนตอนนี้เหลือตัวคนเดียวแล้วเพื่อนฝูงตายหมดแล้วเนี่ยในโลกมันไม่มีอะไรยั่งยืนเลยนะมันได้แค่นั้นอ่ะจะหลงอะไรกันนักหนาศาสนาพุทธอยู่ไม่นานหรอกนะพวกเราก็จะเห็นอยู่แล้วทุกวันนี้เป็นยังไง
พุทธบริษัทเป็นยังไงภิกษุบริษัทเป็นยังไงนะก็เห็นอยู่ภิกษุณีบริษัทไม่มีแล้วนะอุบาสกอุบาสิกาเป็นยังไงลองดูรอบตัวเราสิศาสนาพุทธไม่ได้ดำรงอยู่ที่วัดนะไม่ได้ดำรงอยู่ที่ไหนเลยแต่ถ้าจิตใจของเราปิดกั้นรองรับธรรมะไม่ได้ศาสนาก็สูญไปตอนนี้มีโอกาสนะถือว่าในสังสารวัฏที่ยาวไกลเนี่ยชาตินี้ของเราเนี่ยเป็นนาทีทองในสังสารวัฏเพราะพระศาสนายังดำรงอยู่หลักสติปัฏฐานยังดำรงอยู่ตราบใดที่ยังมีสติปัฏฐานมีผู้เดินตามสติปัฏฐานมีสติรู้กายในกายมีสติรู้เวทนาในเวทนามีสติรู้จิตในจิตรู้ธรรมในธรรมเนี่ยตราบใดที่ยังมีผู้ปฏิบัติอยู่นะมรรคผลนิพพานยังไม่ใช่เรื่องเหลือวิสัยน่าสงสารตรงที่ว่าชาวพุทธเรานะแทบไม่เคยได้ยินคำว่าสติปัฏฐานเลยสติอาจจะได้ยินบ้างติดอยู่ข้างขวดเหล้ากินเหล้าแล้วขาดสติอะไรเงี้ยแล้วมึงทำเหล้ามาขายทำไมอ่ะรู้อยู่แล้วว่าเขากินเหล้าแล้วขาดสติจะเอาเงินอ่ะสติปัฏฐานเป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียวเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นทางสายเอกมีหลายความหมายอันหนึ่งเป็นทางของท่านผู้เป็นเอกคือเป็นเส้นทางที่พระพุทธเจ้าค้นพบนะอีกอันหนึ่งเป็นทางที่เดินคนเดียวไปตามลำพังเอาตัวรอดตามลำพังนะใครทำคนนั้นได้เนี่ยยุติธรรมที่สุดแล้วไม่มีขบวนพ่วงไปแบบรถไฟพ่วงกันยาวๆไม่ต้องทำแต่เกาะคนที่เขาทำไปเรื่อยๆบรรลุไม่บรรลุหรอกเป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียวเป็นวิธีปฏิบัติอย่างเดียวที่จะพาเราไปพ้นทุกข์เป็นทางสายเดียวหมายถึงว่าเป็นทางที่ไปครั้งเดียวแล้วไม่ต้องเดินทางอีกถ้าเราทำสติปัฏฐานเต็มภูมิแล้วเนี่ยเราถึงฝั่งแห่งพระนิพพานแล้วเราก็ไม่ต้องมาฝึกทำสติปัฏฐานใหม่ไม่ต้องไม่เหมือนเรียนวิชาทางโลกนะเรียนแล้วเดี๋ยวลืมต้องไปเรียนใหม่หรือความรู้สะสมนะชาตินี้เป็นด็อกเตอร์ตายไปเกิดใหม่ก็เป็นเด็กป .1 ใหม่แต่สติปัฏฐานนะถ้าเราเดินไปแล้วเนี่ยเป็นทางที่เดินครั้งเดียวไม่ต้องเดินซ้ำทางนี้อีกแล้วถ้าผ่านไปได้นะเนี่ยสติปัฏฐานเป็นของวิเศษนะเป็นของดีของวิเศษอย่างยิ่งเลยพวกเราต้องพยายามศึกษาไว้หลักของสติปัฏฐานนะอันแรกเลยก็คือมีวิหารธรรมต้องมีวิหารธรรมบางคนบอกเจริญสติในชีวิตประจำวันไม่มีวิหารธรรมเก่งเกินไปแล้ววิหารธรรมก็เครื่องอยู่ของจิตให้จิตมันมีเครื่องอยู่ถ้าจิตไม่มีเครื่องอยู่จิตก็ร่อนเร่เป็นหมาจรจัดนะวิ่งไปหิวที่โน่นก็วิ่งไปหิวอย่างนี้ก็วิ่งไปคุยถังขยะโน่นคุยถังขยะนี้เรื่อยๆอย่างพวกเราหิวในกามแล้วก็วิ่งไปคุยหากามภาวนาแล้วรู้สึกไม่ได้ต่างกับหมาคุยขยะเลยคุยกองนี้แล้วก็วิ่งไปคุยกองโน้นถ้าไม่มีวิหารธรรมนะจิตเราจะร่อนแร่แล้วดูยากเข้าใจยากเพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติวิหารธรรมก็ที่พระพุทธเจ้าทำไว้ให้เสนอแจ้งสอนไว้ให้ก็มีกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมฟังแล้วงงกายในกายเป็นยังไง
กายในกายหมายถึงว่าเราเรียนกายบางอย่างถ้าเราเข้าใจกายอันนั้นแล้วนะที่เราเรียนนะเราจะเข้าใจกายทั้งหมดมันคือการเรียนแบบการทำงานวิจัยเหมือนเราจะวิจัยทัศนคติของคนไทยนะต่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะเราไม่ต้องถามคนทุกคนเราสุ่มตัวอย่างมาถ้าตัวอย่างของเรากำหนดไว้ได้ดีมันจะเป็นภาพสะท้อนที่ใกล้เคียงความจริงนะว่าคนทั้งหมดรู้สึกยังไงคิดยังไงต้องการอะไรนะจะเป็นภาพอย่างนี้นี่ถ้าเราอยากรู้กายทั้งหมดของเราเนี่ยเราไม่ได้เรียนแพทย์ไม่ต้องเรียนกายวิภาคมีกระดูกเท่านั้นมีกล้ามเนื้อเท่านี้มีเส้นประสาทอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่ได้เรียนอย่างนั้นนะแต่เราจะเรียนเพื่อความพ้นทุกข์เรียนเพื่อปล่อยวางเราเรียนกายในกายบางอย่างเช่นเราเห็นว่าร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้าถ้าเราเห็นร่างกายที่หายใจออกไม่ใช่เราร่างกายหายใจเข้าไม่ใช่เราร่างกายทั้งหมดจะไม่ใช่เราแล้วล่ะเพราะทั้งวันมันก็มีแต่ร่างกายที่หายใจออกกับหายใจเข้าหรือจะเรียนอีกมุมหนึ่งร่างกายที่ยืนที่เดินที่นั่งที่นอนแต่ละอย่างไม่ใช่ตัวเราของเราถ้าเรียนอย่างนี้เราก็จะเห็นร่างกายทั้งหมดไม่ใช่ตัวเราเนี่ยเรียนบางแง่บางมุมนะแล้วจะเข้าใจทั้งหมดเนี่ยเรียกว่ากายในกายสุ่มตัวอย่างมาเรียนหรือเรียนร่างกายที่เคลื่อนไหวร่างกายที่หยุดนิ่งอะไรอย่างเงี้ยร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกถ้าเห็นว่าร่างกายที่เคลื่อนไหวไม่ใช่เราร่างกายหยุดนิ่งไม่ใช่เราสุดท้ายจิตมันจะปิ๊งขึ้นมามันจะรู้เลยร่างกายทั้งหมดไม่ใช่เราเรียนเวทนาในเวทนาก็เหมือนกันหรือเรียนจิตในจิตก็เหมือนกันเรียนจิตในจิตเช่นเราเป็นคนขี้โมโหอย่างหลวงพ่อเป็นคนใจร้อนนะพวกใจร้อนรวดเร็วนะทำอะไรอืดๆอาดๆนะไม่ชอบอ่ะใครจะมาคุยกับหลวงพ่อแล้วคุยยาวไม่ชอบฟังเสียเวลาเนี่ยเป็นคนใจร้อนพวกใจร้อนกับพวกโทสะใจร้อนเวลาหลวงพ่อภาวนาแล้วหัดดูจิตดูใจนะตัวที่เด่นที่สุดก็คือจิตโกรธจิตมีโทสะเราภาวนาแล้วเห็นเดี๋ยวก็ขัดใจเดี๋ยวก็รำคาญเดี๋ยวก็หงุดหงิดนะเห็นมันผุดอย่างนี้เรื่อยๆพอเรารู้มันก็ดับจิตโกรธพอรู้แล้วมันก็ดับจิตรำคาญรู้แล้วมันก็ดับจิตหงุดหงิดรู้แล้วมันก็ดับจิตเบื่อรู้แล้วมันก็ดับนะเห็นมันเกิดดับไปเรื่อยๆเลยในส่วนมันก็รู้นะจิตทั้งวันของเรามีอยู่สองอย่างนะจิตมีโทสะกับจิตไม่มีโทสะจิตมีโทสะนั่นผุดขึ้นมาเราก็เห็นจิตไม่มีโทสะเป็นยังไงมีหลายแบบเป็นกุศลก็มีเป็นอกุศลก็มีนะจิตที่มีเมตตาเงี้ยเป็นจิตที่ไม่มีโทสะเป็นจิตที่เป็นกุศลนะจิตที่มีราคะนะจิตที่มีราคะขณะที่มีราคะจะไม่มีโทสะนะอันนี้จิตราคะเป็นอกุศลนะเนี่ยมันจะเริ่มเห็นละเอียดขึ้นนะจิตมีโทสะตัวหนึ่งส่วนจิตไม่มีโทสะเนี่ยแตกออกไปได้อีกเยอะแยะเลยเป็นจิตมีโมหะก็ได้เป็นจิตมีราคะก็ได้เป็นจิตที่เป็นกุศลก็ได้นะสารพัดจะเป็นแต่พอเรารู้ว่าจิตมีโทสะไม่ใช่เราจิตไม่มีโทสะไม่ใช่เราจิตทั้งหมดเลยไม่ใช่เรานะจะเห็นอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าการเรียนแบบสุ่มตัวอย่างนะหลวงพ่อยกกายกับจิตกายานุปัสสนากับจิตตานุปัสสนาเพราะสองอันนี้เป็นกรรมฐานง่ายเวทนานุปัสสนากับธรรมานุปัสสนาเป็นกรรมฐานที่ยากขึ้นนะต้องมีสติมีปัญญาเข้มแข็งมากขึ้นอย่างถ้าสติสมาธิปัญญาเราไม่เข้มแข็งเราไปดูเวทนาเนี่ยเจอความเจ็บความปวดมาเดียวสติแตกแล้วสู้ไม่ไหวดูธรรมานุปัสสนาเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านกำลังไม่พร้อมจะฟุ้งซ่านถ้าดูของง่ายดูกายกับจิตกายานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาหลวงพ่อใช้จิตเป็นวิหารธรรม
วิหารธรรมคือรู้อยู่ประจำรู้อยู่เนืองๆนะท่านใช้คำว่ารู้เนืองๆรู้บ่อยๆรู้มากที่สุดเท่าที่รู้ได้ไม่ใช่รู้ตลอดเวลาถ้ารู้ตลอดเวลาก็เพ่งเอาใช้ไม่ได้จิตจะทื่อๆนะรู้เนืองๆเนี่ยท่านบอกกายเยกายานุปัสสีวิหารตินะมีกายในกายเป็นวิหารธรรมอาตาปีมีความเพียรแผดเผากิเลสให้เร่าร้อนเราปฏิบัติเนี่ยนะเพื่อสู้กับกิเลสนะไม่ได้ปฏิบัติเอาดีเอาสุขเอาสงบอะไรทั้งสิ้นนะอย่าไปคิดกระทั่งว่าจะเอามรรคผลนิพพานนะอย่าโลภนะปฏิบัติเพื่อจะเรียนรู้จิตใจตัวเองเห็นกิเลสตัวเองไปนะปฏิบัติแล้วถ้าเริ่มต้นด้วยความอยากนะกิเลสไม่เร่าร้อนนะแต่ใจเราจะเร่าร้อนอย่างอยากสงบเร็วๆอย่างเงี้ยใจเราเร่าร้อนนะอยากได้มรรคผลนิพพานเนี่ยใจเราเร่าร้อนนะเมื่อเราภาวนานะต้องแผดเผากิเลสให้เราร้อนให้กิเลสมันร้อนไม่ใช่ให้เราร้อนมีสัมปชัญญะรู้ว่าอย่างตอนนี้เราควรทำสมถะตอนนี้เราควรทำวิปัสสนารู้ว่าถ้าจะทำสมถะเราควรทำสมถะแบบไหนรู้ว่าจะทำวิปัสสนาเราจะใช้วิปัสสนาอย่างไหนอะไรเงี้ยเรียกว่ามีสัมปชัญญะแล้วตอนรู้ว่าควรจะทำกรรมฐานอย่างนี้ทำสมถะอย่างนี้วิปัสสนาอย่างนี้ไม่หลงไม่ลืมไม่ละเลยนะอันนี้เรียกอาสัมโมหะสัมปชัญญะสัมปชัญญะมี4ตัวนะมีสัมปชัญญะสัมปชัญญะเป็นปัญญานะเป็นปัญญาเบื้องต้นที่จะสอนเราว่าเราควรทำอะไรนะจะทำเมื่อไรทำอย่างไรทำแล้วจะได้ผลยังไงอะไรเนี้ยจะรู้พวกนี้แล้วก็มีสติเนี่ยมีวิหารธรรมนะอาตาปีมีความเพียรแผดเผากิเลสสัมปชานโนมีสัมปชัญญะมีสติเป็นตัวระลึกได้ถึงรูปธรรมนามธรรมที่มีอยู่ระลึกได้ถึงความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของรูปธรรมนามธรรมอย่างระลึกได้ว่าร่างกายมีอยู่ระลึกได้ว่าร่างกายกำลังเคลื่อนไหวกำลังหยุดนิ่งอยู่กำลังหายใจออกหายใจเข้าอยู่พอระลึกตรงนี้จิตก็ไม่หนีไปที่อื่นนะจิตก็อยู่เห็นร่างกายหายใจอยู่อย่างเงี้ยเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวหยุดนิ่งแล้วแต่เราจะทำนะจิตไม่หนีไปที่อื่นในขณะเดียวกันจิตไม่ถลำลงไปเพ่งไปจ้องนะจิตถลำลงไปเพ่งลมเนี่ยก็ใช้ไม่ได้แล้วมันกลายเป็นกสิณไปนะไม่ได้เดินปัญญาต่อให้เห็นร่างกายที่หายใจออกร่างกายที่หายใจเข้าไม่ใช่เห็นลมหายใจนะคนละอันกันคนละแบบกันแล้วจิตจะเดินไม่เหมือนกันถ้าเห็นลมนะจิตจะเดินไปทางกสิณนะอย่างแค่เราเห็นลมผ่านจมูกเนี้ยเราเห็นลมมันเคลื่อนเห็นความเคลื่อนนะคือตัวลมนะเห็นช่องจมูกนี่คือกสิณช่องว่างเห็นลมที่เข้ามันเย็นลมที่ออกมันร้อนนี่กสิณไฟนะเห็นมันกระทบแถวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยกสิณดินนะแค่หายใจเนี่ยนะถ้าไปจดจ่ออยู่มันกลายเป็นกสิณนะทำไปมันกลายเป็นแสงจะไปเพ่งเทียนหรือทำกสิณ10 ข้อนะสุดท้ายก็มาเป็นแสงเหมือนกันนะทำอานาปานสติทำไปมันก็เป็นแสงเหมือนกันนะแล้วก็ออกไปทางฌานทางอภิญญาทางอะไรได้นะแต่เราไม่ต้องเล่นอย่างนั้นมันอ้อมเวลาเรามีน้อยนะไม่ต้องไปเล่นของอ้อมเอาของพ้นกิเลสเป็นหลักเราภาวนาเพื่ออาตาปีเพื่อแผดเผากิเลสไม่ใช่เพื่อภาวนาเอาฤทธิ์เอาเดชอะไรไม่มีสติรู้กายอย่างที่กายเป็นมีสติรู้จิตอย่างที่จิตเป็นพอเรามีสติรู้ทันนะเนี่ยจิตเราหลงไปจากกรรมฐานรู้ทันนะจิตเราถลำจมลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตมันจะดีดตัวขึ้นมาพอสติรู้ทันสภาวะที่กำลังเป็นเนี่ยสัมมาสมาธิจะเกิดร่วมด้วยเสมอจิตมันจะตั้งมั่นขึ้นมาเมื่อมีจิตที่ตั้งมั่นมากขึ้นนะเราจะเดินปัญญาได้สติเมื่อทำให้มากสัมมาสติเมื่อทำให้มากจะทำให้สัมมาสมาธิบริบูรณ์สัมมาสมาธิบริบูรณ์นะจะทำให้สัมมาญาณะการเจริญปัญญาจะสมบูรณ์ขึ้นมาการทำวิปัสสนาเนี่ยจะทำได้ง่ายนะถ้าเราไม่มีสัมมาสติไม่มีสัมมาสมาธิไม่ต้องพูดเรื่องวิปัสสนาแค่คิดเอานะ
อย่างนี้ยกเท้าย่างเท้ากำหนดไปเรื่อยๆไม่ใช่วิปัสสนาหรอกยังไม่มีสติยังไม่ได้มีสัมมาสมาธิตัวจริงอย่างที่หลวงพ่อให้พวกเราไปทำในรูปแบบไปปฏิบัติในรูปแบบมาละ3 ชั่วโมงนะถ้าเดินไหวเดินถ้าเดินไม่ไหวอายุเยอะเลยไม่สบายแล้วเดินบ้างนั่งบ้างไม่ไหวจริงๆจะนั่งเรื่อยก็เอาแต่อย่าให้ขาดสติก็แล้วกันนั่งก็เคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายที่เคลื่อนไหวไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวเหมือนชี้โพรงให้กระรอกเดี๋ยวก็จะนั่งรู้แล้วเคลื่อนไหวนี่หัวเราตกลงไปแล้วรู้สึกเนาะห่วยแตกนะเข้มแข็งหน่อยยังเดินได้ก็เดินไปนะอ่อนแอไม่ได้กินหรอกนะเดินก็เดินอยู่ในหลักของสติปัฏฐานนะเห็นกายมันเดินนะรูปมันเดินอันนี้เป็นวิหารธรรมเห็นร่างกายที่เดินเป็นวิหารธรรมไม่ใช่ไปดูยกเท้าย่างเท้านะอันนั้นจะไปเพ่งเห็นร่างกายมันเดินนะเห็นร่างกายมันนั่งมีวิหารธรรมแล้วเดินจงกรมเดินเพื่ออะไรเพื่อสู้กับกิเลสเพื่อแผดเผากิเลสไม่ใช่เดินตามใจกิเลสไม่ได้เดินเพราะอยากอย่างโน้นอยากอย่างนี้นะเดินด้วยความมีความรู้เนื้อรู้ตัวรู้เนื้อรู้ตัวตอนนี้เราจะเดินนะเราจะสนใจเรื่องอื่นวางซะนี่สัมปชัญญะแล้วก็เดินไปด้วยความมีสติร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกทำไปพอเรามีสติชำนิชำนาญนะสมาธิเราจะค่อยตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาถัดจากนั้นการเดินปัญญาจะเกิดขึ้นอย่างง่ายดายขันธ์มันจะแตกตัวออกนะแยกขันธ์ได้อย่างง่ายดายเลยแล้วขันธ์แต่ละขันธ์จะแสดงไตรลักษณ์ให้เราดูมันจะเห็นร่างกายไม่ใช่ตัวเราเห็นลึกเข้ามาเวทนาที่เกิดในกายไม่ใช่ตัวเรามันของอยู่กับกายเวทนาที่เกิดอยู่ในใจกับสังขารความปรุงดีปรุงชั่วที่เกิดอยู่ในใจก็ไม่ใช่จิตนะเป็นของที่ผ่านมาให้จิตรู้เท่านั้นเองสุดท้ายมันเข้ามาที่จิตเนี่ยการปฏิบัตินะสุดท้ายมันจะลงมาที่จิตแล้วมันก็จะเห็นว่าไอ้จิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเองก็ยังตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวเป็นผู้ไปดูรูปเดี๋ยวเป็นผู้รู้เดี๋ยวเป็นผู้ไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายนะไปคิดนึกทางใจไปเพ่งอารมณ์ทางใจหรือไปเพ่งรูปภายนอกอะไรเนี่ยเห็นการทำงานของจิตนะเห็นพฤติกรรมของจิตที่มันวิ่งพล่านทางอายตนะทั้ง6สุดท้ายมันก็ปิ้งขึ้นมานะกระทั่งจิตเองก็ไม่ใช่ตัวเราของเรานะถ้าถึงตรงนี้ได้นะเราก็ได้โสดาบันแล้วนะงั้นถือศีล 5ไว้นะแล้วลงมือปฏิบัติไปนะเรียนรู้ไปจนเห็นนะตัวเราไม่มีหรอกนะมีแต่ความคิดว่ามีตัวเรามีแต่ความสำคัญมั่นหมายว่ามีตัวเรานะคือมีความหมายรู้ผิดนะว่าเป็นตัวเรามีความคิดที่ผิดว่าเป็นตัวเราแล้วสุดท้ายก็มีความหลงผิดความเชื่อผิดว่ามีตัวเรางั้นตัวเราจริงๆก็แค่ความเข้าใจผิดเท่านั้นเองนะนั่นฝึกแยกธาตุแยกขันธ์นะทำสติปัฏฐานไปเนี่ยจนกระทั่งขันธ์มันแตกตัวนะสติระลึกรู้อะไรด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางจะเห็นสิ่งนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจากของหยาบนะวางเป็นลำดับเข้ามาจนถึงจิตถึงใจตัวเองวางรูปเวทนาสัญญาสังขารไปเข้ามาที่จิตแล้วเห็นจิตเองก็ตกใต้ไตรลักษณ์เท่ากับตัวอื่นนั่นแหละจิตก็รู้ทันนะก็รู้ทันนะจิตก็ไม่ใช่ตัวเราขันธ์5ไม่ใช่เราไม่มีเราในขันธ์5ไม่มีเรานอกเหนือจากขันธ์5ไปทำนะไม่มีใครช่วยตัวได้แล้วหลวงพ่อช่วยเราได้แค่นี้ได้แค่บอกให้ทำบอกทางให้เดินกระตุ้นให้เดินถ้ามีปัญหาติดขัดมาถามนะถามหลวงพ่อไม่ได้ถามผู้ช่วยสอนก็ได้มีไว้ให้สำรองไว้ให้หลายคนเนี่ยการแสดงธรรมนะบอกเรื่องที่ยังไม่รู้ให้รู้บอกวิธีปฏิบัติให้ชักชวนให้ปฏิบัตินะเรียกเรากระตุ้นให้กำลังใจก็มีปัญหาช่วยแก้ไขสอนให้ก้าวไปข้างหน้าไม่หยุดอยู่กับที่เนี่ยฟังธรรมะมันต้องให้ได้สิ่งเหล่านี้นะ
เราถึงจะได้ประโยชน์จริงแล้วฟังเพลินๆพระเทศจบว่าสาธุได้บุญแล้วโอ้ยตายห่างไกลกับศาสนาพุทธเหลือเกินนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ดูเดือนในนะเพราะหมู่นี้คึกคักนี่กำลังคึกคักนะเห็นพวกเราภาวนาดีขึ้นเมื่อก่อนนะเห็นแล้วจะเทศให้ฟังดีหรือเปล่าเนี่ยเทศไปเหมือนตักน้ำใส่หลังหมานะสำนวนหลวงปู่แหวนนะนี่ไม่ใช่ของหลวงพ่อเอาน้ำไปราดลงหนังหมาหลังหมานะหมาก็สะบัดปุ๊บน้ำแห้งแล้วเอาธรรมะไปให้นะหมาก็สะบัดปุ๊บนะใจก็เหมือนเดิมนะงั้นพวกเราไม่ใช่หมานะอย่าสวมหัวใจหมาเป็นมนุษย์ผู้มีใจสูงมนุษย์ผู้สามารถพัฒนาจิตใจตัวเองได้นะเทศให้ฟังเท่านี้นะเบอร์หนึ่งในรูปแบบสวดมนต์พร้อมรู้กายทำสมาธิรู้กายทั้งตัวก่อนแล้วรู้ลมกระทบเบาๆบริกรรมบ้างไม่บริกรรมบ้างเดินจงกรมแบบรู้ทั้งกายไม่บริกรรมในชีวิตประจำวันทำความรู้สึกที่กายทั้งตัวสลับกับรู้ลมบ้างจะตั้งต้นจากการรู้กายทั้งตัวเบาๆก่อนทำถูกต้องไหมครับทำถูกแล้วไปทำอีกนะขยันทำนะไม่ทำบ้างเลิกทำแล้วหยุดทำแล้วหยุดไม่ดีเบอร์หนึ่งเห็นตัวเองไหมจิตมันเปลี่ยนแปลงไปจิตมันพัฒนานะขันธ์มันแยกได้ด้วยดีไปทำอีกเบอร์สองอาวุโสมากแล้วเบอร์สองเดินจงกรมเป็นกรรมฐานหลักเฉลี่ยวันละ 3-5 ชั่วโมงหรือมากกว่าเห็นร่างกายสะเทือนสลับกับเห็นจิตกระเพื่อมไหวการเห็นกายกับการเห็นจิตจะสลับเองโดยไม่ได้ตั้งใจการดูจิตในอิริยาบถนั่งมักจะเคลิ้มซึมง่วงร่วมด้วยปฏิบัติถูกทางไหมคะถูกนะดีมากๆเลยเข้มแข็งสมเป็นครูบาอาจารย์ดีภาวนาใช้ได้นะภาวนาดีทำดีแล้วล่ะทำถูกแล้วตอนนี้จิตออกนอกนิดหนึ่งเห็นไหมนี่เก่งจริงนะจิตไหลออกไปก็รู้นะรู้สึกเรื่อยๆพอเราอายุเยอะขึ้นนะไปนั่งสมาธิมันจะเคลิ้มง่ายนะต้องเคลื่อนไหวพยายามกระดุกกระดิกไว้ถ้าเดินไม่ไหวนะก็เคลื่อนไหวนะอย่างบางคนก็นั่งถักไหมพรมเห็นร่างกายมันถักไหมพรมใจเป็นคนรู้อะไรเงี้ยถักผิดแล้วโมโหนะถักไปเรื่อยๆพอขาดสติถักผิดแล้วเนี่ยจะค่อยรู้สึกแต่ถ้าถักแล้วใจไปอยู่ที่ไหมพรมไม่ดีนะอันนั้นหลงถักแล้วก็รู้ทันใจตัวเองนะไม่นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเดี๋ยวหลับเนี่ยเลยนั่งแล้วขยับนะเมื่อก่อนหลวงพ่อมีนะเดี๋ยวนี้เขาก็ยังตั้งไว้ให้มีเนี่ยเราไปเดินเมื่อยแล้วเหนื่อยเต็มทีนะนั่งไม่นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเดี๋ยวหลับเพราะอายุเยอะแล้วนั่งพัดเห็นร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้สึกเห็นลมมากระทบร่างกายใจเป็นคนรู้สึกนะอากาศร้อนพอลมมากระทบจิตจะเกิดความยินดีเราจิตใจแล้วเป็นคนรู้สึกนะมันรู้ลงไปได้นะรู้ได้ตั้งแต่ร่างกายเคลื่อนไหวรู้ถึงร่างกายที่มีลมมากระทบรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่จิตใจไหมแค่โบกพัดทีเดียวเนี่ยทำกรรมฐานได้ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะโบกแล้วไม่อยากเลิกเลยนะสบายไปทำนะเบอร์สองใช้ได้ไม่เสียชาติเกิดนะดีชีวิตมีประโยชน์เบอร์สาม
เบอร์ 3ทำรูปแบบโดยดูเวทนาเกิดดับของกายเป็นสัมปชัญญะเห็นจิตวิ่งไปตามจุดต่างๆของกายไหลตามกระแสความคิดสลับกับนิ่งว่างอยู่ภายในระหว่างวันรู้สึกตัวเบาๆสลับกับหลงเคยติดเพ่งในกายและไปสว่างว่างอยู่ข้างนอกจิตเข้าฐานตั้งมั่นมีกำลังพอที่จะเห็นไตรลักษณ์เองไหมคะมีนะแต่ตอนนี้น้อมจิตให้ซึมนะไม่ดีตัวนี้ยังเคยชินอยู่ที่น้อมไปให้มันนิ่งๆอ่ะจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นเว้นแต่ต้องการทำสมถะต้องการธรรมศาสตร์แล้วก็น้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์มันเดียวที่มีความสุขแต่ไม่ได้น้อมให้เคลิ้มๆนะมีสติแต่อยู่ในอารมณ์มันเดียวแล้วจิตมันรวมเองมันจะรวมแบบมีสตินะไม่ใช่รวมขาดสติของเบอร์ 3มันยังมีความชินที่จะน้อมจิตให้เคลิ้มอยู่นิดหนึ่งนะยังเหลืออยู่หน่อยนึงอย่าทำจิตให้เคลิ้มมันเคลิ้มเองยังพอไหวแต่ถ้าไปน้อมให้มันเคลิ้มไม่ดีเลยเคยตัวนะที่ทำอยู่ดีนะแต่ตอนนี้จิตไม่เข้าฐานเห็นไหมจิตยังอยู่ข้างนอกนะไม่ต้องดึงรู้สึกเข้ามาที่กายก่อนนะรู้สึกในร่างกายเนี่ยเห็นไหมจิตมันเริ่มเข้ามาแล้วมันจะไม่เหมือนอย่างตะกี้เนี่ยอยู่ข้างนอกงั้นรู้สึกกายไปเรื่อยๆดีแล้วล่ะนะมีกายเป็นวิหารธรรมนะจิตก็ไม่ออกนอกแต่อย่าไปเพ่งร่างกายนะถ้าเพ่งร่างกายก็จิตออกนอกเบอร์ 4เบอร์ 4รูปแบบเดินจงกรมร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูเพิ่มเวลาเป็นอย่างน้อย3 ชั่วโมงแต่แบ่งเป็นช่วงๆและนั่งดูร่างกายเคลื่อนไหว 30-40 นาทีรู้สึกว่าจิตมีกำลังขึ้นถูกและอุดรอยตุ่มรั่วได้หลายส่วนแต่จิตยังมีความยินดียินร้ายต่อสภาวะระหว่างวันเห็นจิตไหลไปคิดได้บ่อยขึ้นขอคำแนะนำไปปฏิบัติต่อครับทำถูกแล้วนะส่วนจิตยินดียินร้ายเราไม่ห้ามแค่ยินดีก็รู้ทันยินร้ายก็รู้ทันไปถ้าไปห้ามยินดียินร้ายจะเพ่งผิดแล้วนะที่ทำอยู่ดีนะทำไปตอนนี้จิตออกนอกนิดหนึ่งเห็นไหมต้องอย่างนี้สิเบอร์ 3ยังชินจะไปข้างนอกนะเคลิ้มเผลอไปรู้สึกร่างกายให้เยอะๆเบอร์ 3ร่างกายขยับรู้สึกไปเรื่อยๆนะมันเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะเบอร์ 5ตื่นเต้นไหมเบอร์ 5ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกภาวนาดีเบอร์ 5ในรูปแบบนั่งหลับตาดูร่างกายหายใจเป็นโทสะจริตมีความคิดเยอะชอบคิดวางแผนบางครั้งคิดวนกังวลมากเป็นนิสัยเวลาภาวนาอะไรเป็นนิสัยกังวลมากเป็นนิสัยเวลาภาวนาจิตไม่ค่อยเข้าฐานฟุ้งง่ายมากบางครั้งเกิดปัญญาแต่ไม่แน่ใจว่าเกิดด้วยการเห็นหรือการคิดเอาในชีวิตประจำวันดูอารมณ์บ่อยๆเห็นได้เร็วขึ้นเวลาที่ใจสั่นกังวลหรือรำคาญใจขอหลวงพ่อชี้แนะครับมันห้ามไม่ได้หรอกนะอย่างเรามีงานต้องคิดต้องทำอะไรนะยังไงใจมันจะคอยวกไปเรื่อยๆไปคิดเรื่อยๆนะมันก็ภาวนาห้ามมันไม่ได้หรอกจิตเป็นอนัตตามีงานก็ทำไปหมดเวลาทำงานก็ฝึกตัวเองหมดเวลาแล้วตอนนี้คิดไปก็ไร้ประโยชน์แต่แนะนำอย่างหนึ่งต้องมีสมุดโน้ตไว้ข้างๆตัวนะอะไรที่คิดได้แล้วจดไว้ถ้าไม่จดไว้มันจะคิดวนไม่เลิกหรอกมันกลัวลืมแล้วมันจะได้ไม่ต้องคิดซ้ำไปซ้ำมาเสียเวลาเอามาภาวนาเอาเวลาไปภาวนางั้นตอนไหนที่คิดวนๆนะจดเอาไว้เลย
เมื่อก่อนหลวงพ่อก็ทำเพราะหลวงพ่อก็เป็นอะไรเขาเรียกอะไรจริตเดียวกับเบอร์ 5นั่นแหละใจร้อนมีงานยังไม่เสร็จแล้วก็ลุยอะไรเงี้ยแต่หลวงพ่อแบ่งเวลาเลยนะหมดเวลางานแล้วไม่ใช่เวลางานแล้วเวลางานคือเวลาชาวโลกต่อไปนี้เป็นเวลาเพื่อตัวเราเองแล้วถ้าระหว่างภาวนาแล้วมันนึกถึงงานได้จดเอาไว้ไม่งั้นจะคิดอีกเดี๋ยวกลัวลืมไม่คิดซ้ำนะไปทำไปเบอร์ 5ภาวนาได้ดีขึ้นเยอะแล้วเบอร์ 6ก็ภาวนาดีไม่ต้องกังวลเบอร์ 6เดือนที่แล้วเปลี่ยนกรรมฐานมาท่องพุทโธใจรู้พุทโธรู้ใจในอกเกิดสั่นไหวคิดเอาเองว่าเป็นความอยากคิดว่าความอยากก็ไม่เที่ยงแล้วใช้กรรมฐานเดิมต่อใจรู้สึกสั่นก็ทนภาวนาจนวันหนึ่งรู้สึกว่าใจสั่นผุดขึ้นแรงเหมือนน้ำเดือดเกิดกลัวยังไม่เห็นกายแยกธาตุแยกขันธ์ที่ปฏิบัติอยู่ถูกต้องไหมคะถูกนะแล้วมันก็แยกธาตุแยกขันธ์เราด้วยแยกธาตุแยกขันธ์ไม่ใช่ถอดจิตออกจากร่างไปไว้ที่หนึ่งนะอยู่กับตัวนี่แหละแต่มันรู้ว่าขันธ์ 5เป็นคนละส่วนกันร่างกายกับจิตมันคนละอันเวทนากับร่างกายเวทนากับจิตคนละอันสังขารกับร่างกายกับเวทนากับจิตก็เป็นคนละอันกันมันแยกอย่างนี้รู้สึกว่ามันเป็นส่วนคำว่าขันธ์ก็คือคำว่าส่วนนั่นแหละขันธ์ 5ก็คือ5ส่วนแยกสิ่งที่เรียกว่าเราเป็นส่วนแล้วจะพบว่าแต่ละส่วนไม่มีเราอันนี้เรียกว่าวิพัฒชวิธีเป็นวิธีการของพระพุทธเจ้านะวิพัฒชวิธีเรียนรู้ความจริงด้วยการแยกส่วนอย่างเราคิดว่านี่คือตัวเราแต่พอเราสามารถแยกได้ว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าเรามีตั้ง5ส่วนรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและเห็นแต่ละส่วนไม่ใช่เรานะมันไอ้ของไม่ใช่เรา5อันมารวมกันแล้วมันจะมาเป็นเราเป็นไปไม่ได้แล้วงั้นที่ทำอยู่เนี่ยขันธ์มันแยกแล้วนะแล้วภาวนาได้ดีด้วยจิตก็มีกำลังมากพอสมควรแล้วละรู้สึกไปสติระลึกรู้กายก็รู้กายสติระลึกรู้จิตก็รู้จิตไปสติระลึกรู้กายเลยรู้จิตนะก็เห็นมีแต่ไตรลักษณ์ไม่มีเราทำได้นะอย่าคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะรู้ไปเบอร์ 7เบอร์ 7เบอร์ 6ภาวนาดีนะภาวนาได้ดีเบอร์ 6เบอร์ 7ภาวนาโดยดูจิตเป็นหลักดูกระบวนการทำงานของขันธ์ 5เห็นจิตโดนบีบคั้นแสวงหาอารมณ์ตลอดเวลาแต่ไม่แน่ใจว่าฟุ้งซ่านหรือหลงไปหรือเปล่าครับเห็นจริงๆนะมันเห็นได้แล้วล่ะไม่ต้องไปคิดนำนะเห็นอย่างที่มันเป็นอย่างที่มันเป็นนี่แหละเห็นถูกแล้วดูบ่อยๆตอนนี้จิตออกนอกเห็นไหมตอนนี้เพ่งเข้าข้างในเห็นไหมต้องอย่างนี้นะรู้อย่างที่มันเป็นนะจิตไหลไปข้างนอกก็รู้จิตวกเข้ามาเพ่งก็รู้นะรู้ได้สติระลึกรู้อะไรก็เห็นได้ไตรลักษณ์นั่นแหละระลึกไปเห็นไหมจิตมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็ออกไปเดี๋ยวมันก็เข้ามานะมันไม่เที่ยงเบอร์ 8เบอร์ 8เป็นคนโทสะจริตทิฐิมานะสูงถูกปฏิบัติในรูปแบบด้วยการสวดมนต์แล้วนั่งเจริญเมตตาชีวิตประจำวันดูกายเวทนาจิตธรรมแล้วแต่ว่าเห็นอะไรแต่พอเห็นว่าหลงฟุ้งซ่านจะวนกลับมาที่กายเป็นประจำจิตฟุ้งซ่านเก่งมากเลยลงเรียนอภิธรรมให้จิตมีทิศทางในความฟุ้งซ่าน
ซึ่งเป็นที่พอใจของจิตเป็นอย่างมาก ปฏิบัติได้ถูกทิศทางหรือไม่คะ เวลาปฏิบัติจริงนะลืมตำราซะนะเวลาปฏิบัติจริงเนี่ยต้องเห็นเอาเห็นสภาวะเอานะกลางตำราอยู่มันจะไม่เห็นสภาวะหรอกมันจะคิดนำแล้วตัวนี้มาอย่างนี้ตัวนี้มีอันนี้เป็นเหตุใกล้นะเมื่อเกิดแล้วมันมีกิจอย่างนี้มันมีรสอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่ได้กินหรอกนะมันฟุ้งซ่านงั้นเรียนก็เรียนไปเถอะทรงจำหลักวิชาไว้นะเป็นประโยชน์กับโลกกับคนอื่นต่อไปภายหน้าแต่เวลาที่เราลงมือปฏิบัติจริงลืมมันให้หมดเลยดูของจริงที่กำลังมีกำลังเป็นดูสภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นนะงั้นฟุ้งเก่งอยู่อันหนึ่งที่หลวงพ่อฟังส่งกันบ้านแล้วชอบนั่นคือเห็นมานะอัตตาเนี่ยของเราเยอะนะแรงแล้วสังเกตอย่างหน้านี้ไม่ได้ปรามาสล่วงเกินนะขออภัยเลยพวกที่เรียนอภิธรรมอะมานะอัตตาแรงไอ้นี่กูก็รู้ไอ้นี่กูก็รู้ไอ้นี่ไม่ถูกพูดไม่ถูกนะเห็นคนโน้นไม่ถูกคนนี้ไม่ถูกเก่งเหลือเกินนะไม่เห็นว่ากูกำลังเก่งอยู่กำลังพองรู้จักปลาปักเป้าไหมปลาปักเป้าพองมีหนามแหลมคมตัวพองๆนะไปดูกำลาบหนามของเรานะเบอร์ 5จิตยังฟุ้งเยอะนะต้องทำในรูปแบบด้วยนะทำเยอะๆในรูปแบบเดินจงกรมเห็นร่างกายมันทำงานใจเป็นคนรู้สึกไปวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะลงท้ายที่ปลาปักเป้านี่เอง